สวัสดีครับฮัลโหลครับสวัสดีครับฮัลโหลครับครับเรียนสายคุณครับครับครับผมจากสมคิดเอี่ยมรอนะครับติดต่อจากสพเมืองอุทัยธานีนะคุณครับอะไรนะฮะจากไหนนะฮะติดต่อมาจากสพเมืองอุทัยธานีนะครับสพนี่คืออะไรครับแปลย่อมาจากอะไรครับสถานีตำรวจครับตรงนี้ผมมาสอบถามข้อเท็จจริงคุณนะคุณลองจินตนาการดูนะครับว่าชีวิตของคุณครูคนหนึ่งต้องพลิกผันไปพัวพันกับคดียาเสพติดมูลค่าหลายล้านบาทได้ยังไงแค่เพราะโทรศัพท์สายเดียวเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วเราจะรอดจากภัยร้ายแบบนี้ได้ยังไงมาหาคำตอบไปพร้อมกันครับจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดมันน่าตกใจมากครับอยู่ที่เงินในบัญชีของครูท่านนี้ซึ่งมีอยู่แค่7 บาทท้วนครับแต่เชื่อไหมครับว่าในเวลาเดียวกันนั่นเองเธอกลับถูกกล่าวหาว่าพัวพันกับคดีที่มูลค่ามันสูงถึง8,500,000 บาทแล้วมันเป็นไปได้ยังไงล่ะครับจากคุณครูธรรมดาคนหนึ่งกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีใหญ่ระดับนี้ได้บอกเลยครับว่าเบื้องหลังมันคือกลโกงที่ซับซ้อนแล้วก็น่ากลัวกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยโอเคครับมาเริ่มเจาะลึกเรื่องราวกันเลยเหยื่อในเคสนี้เนี่ยเป็นข้าราชการครูอายุแค่29 ปีอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีครับเรื่องทั้งหมดมันเริ่มขึ้นในเช้าวันหนึ่งที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งเลยทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับตอน9:40 น.ของวันที่7 สิงหาคมมีสายโทรศัพท์เข้ามาอ้างว่าเป็นฝ่ายกฎหมายของ AIS แล้วแป๊บเดียวสายก็ถูกโอนไปที่ตำรวจสพเมืองนครสวรรค์ยังไม่พอครับเรื่องมันยกระดับไปถึงขั้นวิดีโอคอลคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเลยทีเดียวและสุดท้ายนะครับก็โอนสายไปคุยกับผู้กำกับการโอ้โหทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วจริงๆครับน่าตกใจมากทีนี้แหละครับจุดที่มันน่าสนใจมากๆเลยก็คือวิธีการที่แก๊ง call center พวกเนี้ยเขาสร้างเรื่องขึ้นมาคือมันไม่ใช่การโทรมาสุ่ม4สุ่ม5นะครับแต่พวกเขามีบทที่เตรียมมาอย่างดีเลยเพื่อให้ทุกอย่างมันดูน่าเชื่อถือที่สุดลองดูสิครับเขาเริ่มจากการอ้างชื่อบริษัทใหญ่ที่มีอยู่จริงอย่าง AIS แล้วก็ระบุสถานที่จริงเลยนะว่าเป็นเซ็นทรัลนครสวรรค์แถมบอกวันเวลาแบบเป๊ะๆเลยคือ28 มิถุนาตอนบ่ายโมง45และที่เด็ดที่สุดคือการแอบอ้างชื่อสถานีตำรวจที่มีอยู่จริงคือสพเมืองนครสวรรค์พอมีรายละเอียดแบบนี้ปุ๊บเรื่องมันก็เลยดูจริงขึ้นมาทันทีเลยและนี่แหละครับคือไม้ตายที่ทำให้เหยื่อเชื่อสนิทใจเลยคุณครูเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่าตอนที่วิดีโอคอลคุยกันนั้นก็เป็นภาพที่อยู่หน้าสพเมืองนครสวรรค์จริงๆมีการเดินเข้าไปเคาะประตูมีการวอลวิทยุพูดคุยกันเป็นระบบขั้นตอนเหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงๆโหคือมันเป็นการแสดงที่เนียนมากสมจริงจนแทบแยกไม่ออกเลยครับยังไม่จบแค่นั้นเพื่อให้มันดูจริงยิ่งกว่าเดิมเนี่ยมิจฉาชีพยังส่งหลักฐานมาให้ดูทางไลน์ด้วยนะมีทั้งข้อมูลทะเบียนราษฎรของตัวคนครูเองเลยมีสมุดบัญชีม้าแล้วก็มีกระทั่งคำสั่งศาลปลอมๆครับคือทุกอย่างที่ส่งมาเนี่ยมันถูกทำขึ้นมาเพื่อข่มขวัญให้กลัวโดยเฉพาะเลยเอาละพอสร้างความน่าเชื่อถือได้แล้วพวกเขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับสเต็ปต่อไปนี่คือการเล่นกับจิตใจคนเลยครับเป็นการใช้จิตวิทยาขั้นสูงเลยนะเพื่อข่มขู่แล้วก็ค่อยๆต้อนให้เหยื่อรู้สึกโดดเดี่ยวแล้วคนที่อ้างตัวว่าเป็นผู้กำกับก็โผล่มาครับเพื่อเพิ่มแรงกดดันเข้าไปอีกคราวนี้ข้อหามันหนักขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยกลายเป็นคดีฟอกเงินกับยาเสพติดที่มียาบ้าถึง 200,000 เม็ดพร้อมกับขู่ว่าอีกไม่กี่วันจะมีหมายสารส่งไปถึงบ้านนะคือมันเป็นการบีบให้กลัวสุดขีดไปเลยครับและนี่คือคำสั่งที่สำคัญที่สุดที่มิจฉาชีพใช้เป็นเครื่องมือครับห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดแล้วทำไมคำสั่งง่ายๆแค่นี้ถึงได้ผลนะครับก็เพราะว่าพวกเขาอ้างว่านี่เป็นคดีใหญ่ที่สุดในนครสวรรค์แถมยังจับคนร้ายไม่ได้นะการสร้างเรื่องให้มันดูเป็นความลับสุดยอดอันตรายสุดๆแบบนี้แหละครับมันทำให้เหยื่อไม่กล้าไปปรึกษาใครเลยแล้วก็ต้องตกอยู่ในภาวะกดดันตัวคนเดียวและเมื่อความกลัวมันเข้าครอบงำจนสติไม่อยู่กับตัวแล้วก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์จุดที่มิจฉาชีพรอคอยอยู่นั่นก็คือการหลอกให้โอนเงินนั่นเองครับตอนแรกเลยนะมิจฉาชีพเรียกเงินประกันตัวสูงลิ่วเลยตั้ง 100,000 บาทแต่สภาพความเป็นจริงคืออะไรครับคุณครูมีเงินในบัญชีแค่7 บาทคือมันเป็นสถานการณ์ที่แบบสิ้นหวังมากๆเลยนะครับพอรู้ว่าเหยื่อไม่มีเงินมิจฉาชีพก็เปลี่ยนแผนทันทีครับฉลาดมากเขาอ้างใหม่ว่างั้นเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์พิสูจน์ว่าไม่ได้ฟ้องเงินนะจะต้องมีเงินในบัญชีอย่างน้อย 10,000 บาทเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
เห็นไหมครับ เป็นการลดข้อเรียกร้องลงมาให้ดูเหมือนว่าพอจะทำได้ แล้วด้วยความที่กลัวมากๆ สับสนไปหมดแล้ว ในที่สุดคุณครูก็ตัดสินใจไปขอยืมเงินจากเพื่อนครูด้วยกันมา 10,000 บาท แล้วก็โอนเงินทั้งหมดไปให้มิจฉาชีพจนเกลี้ยงบัญชีเลยครับ แต่เรื่องนี้ยังมีความโชคดีอยู่บ้างครับ คือคุณครูท่านนี้ยังมีเพื่อนที่ดีมาช่วยดึงสติไว้ได้ทัน เลยไม่เสียเงินไปมากกว่านี้ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า แล้ววิธีป้องกันตัวเองจากกลโกงสุดซับซ้อนแบบนี้ เราต้องทำยังไงกันบ้าง ตรงนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ ต้องจำให้ขึ้นใจเลย ข้อแรกตำรวจจริงๆเนี่ยเขาจะไม่โทรมาแจ้งข้อหาหรือส่งหมายสารทางโทรศัพท์ไม่มีเด็ดขาด ข้อ 2เจ้าหน้าที่จะไม่ใช้แอปพลิเคชัน LINE ในการส่งเอกสารสำคัญทางคดี และข้อ 3 ที่สำคัญที่สุดเลยนะตำรวจจะไม่มีวันสั่งให้เราโอนเงินไปเพื่อตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนๆก็ตามครับ ถ้าเจอแบบนี้แค่ข้อเดียวให้คิดไว้ก่อนเลยว่านั่นคือมิจฉาชีพ 100% และนี่คือตัวอย่างของสถานีตำรวจจริงๆที่พวกมิจฉาชีพชอบเอาชื่อไปแอบอ้างครับอย่างในเคสนี้ก็คือสภ.เมืองนครสวรรค์แต่ก็อาจจะเป็นที่อื่นได้นะอย่างสภ.อุทัยธานีสภ.เพชรบูรณ์หรือที่อื่นๆในลิสต์นี้คือการที่เขาใช้ชื่อสถานที่ที่มีอยู่จริงแบบนี้แหละครับมันเป็นเทคนิคหลักเลยนะที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดมันดูน่าเชื่อถือขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้รับโทรศัพท์แปลกๆแบบนี้สิ่งที่ต้องทำมีแค่3อย่างง่ายๆเท่านั้นเลยครับ 1. ตั้งสติหายใจลึกๆ 2. อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งหลงกลและ 3. กดวางสายไปเลยครับไม่ต้องคุยต่อไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นวางสายคือดีที่สุดและสุดท้ายนี้คำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่ว่าวันนี้เราเข้าใจเรื่องนี้ดีแค่ไหนแต่อาจจะเป็นคำถามที่ว่าแล้วคนรอบข้างเราล่ะคนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงเขารู้วิธีรับมือกับสถานการณ์แบบนี้แล้วหรือยังการที่เราเอาเรื่องนี้ไปบอกต่อไปแชร์ให้คนอื่นฟังอาจจะช่วยป้องกันความเสียหายครั้งใหญ่ที่คาดไม่ถึงได้เลยนะครับ